สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปในการต่อเนื่องนะคะของซีรีส์ Twin Flame Reading นะคะ Twin Flame Journey Reading นะคะก็จะเป็นคลิปพิเศษนะคะที่จะอยู่ภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่า Twin Flame หรือคู่รัก Twin Flame นะคะถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมครั้งแรกเนี่ยแล้วไม่แน่ใจว่าแม่หมอพูดถึงอะไรนะคะ Twin Flame คืออะไรความสัมพันธ์แบบ Twin Flame หรือคู่รักคืออะไรเนี่ยก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่เราทำมาประมาณ3ตอน3คลิปแล้วนะคะจะแปะไว้ให้ด้านล่างคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆก็ถ้าสนใจก็อาจจะไปดูที่คลิปแรกก่อนก็ได้นะคะหัวข้อนี้ก็ได้รับความสนใจมากนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสอบถามนะคะได้รับคำถามมากมายเลยนะว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าคนคนนี้เป็น Twin Flame ของเรานะคะสั้นๆนะคะ Twin Flame ก็คือเป็นการพูดถึงความสัมพันธ์ Twin Flame คือคู่รักคือ พูดอย่างนี้ Twin Flame คือเปลวไฟนะคะเปลวไฟคู่นะคะพูดง่ายๆแต่ในที่นี้คลิปนี้แม่หมอก็จะใช้ทับศัพท์นะคะคำว่า Twin Flame หมายถึงความสัมพันธ์นะคะหรือคู่รักหรือคนคนหนึ่งนะคะคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเนี่ยเป็นจิตเดียวกันกับคุณนะคะเป็นทวินเป็นคู่กันนะคะมาอยู่ในเป็นโซลเดียวกันนะคะแต่ถูกแยกออกจากกันนะคะคุณกับเขานะคะหลายๆคนตอนนี้อาจจะเจอแล้วคนคนนั้นแต่บางคนก็อาจจะยังไม่เจอแต่เมื่อคุณเจอกันแล้วนะคะคุณจะรู้สึกได้ถึงความพิเศษหรือพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ energy อะไรบางอย่างที่มันสูงขึ้นนะคะคลื่นความถี่ที่มันมีมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นสัญญาณจาก Universe สัญญาณจากจักรวาลนะคะที่กำลังบอกว่าคุณได้เจอ Twin Flame คุณได้กลับมารวมตัวได้กลับมาพบกับ Twin Flame ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะหน้าที่ของ Twin Flame ก็คือมีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายนะคะในชีวิตเพื่อทำสิ่งดีๆให้กับโลกนี้นะคะซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยเป็นอะไรมันก็แล้วแต่คนเนาะเขาเรียก purpose นะคะก็คือเป้าประสงค์นะคะจุดหมายนะคะจริงๆเราต้องบอกว่าเส้นทางการเดินทางของ Twin Flame เนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเจอนะคะแม่หมอบอกคุณไม่ได้หรอกนะว่าคุณได้เจอแล้วนะคะคนนี้แหละใช่เลยมันไม่ใช่เป็นลักษณะของการ verify ของการตรวจสอบของการเช็คลิสต์ว่า1 2 3แบบนี้เป็นแบบนี้แล้วก็สแตมป์ตาแล้วเนาะแล้วก็มี certificate ให้แบบนี้มันไม่ใช่นะคะเมื่อคุณเจอคุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้หรือคนคนนี้ไม่เหมือนกี่สิบคนที่เราเจอมาในชีวิตนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะเล่าค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรทีนี้ก็ต้องออกตัวนิดนึงว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะแคร์หรือที่จะสนใจในเรื่องของ Twin Flame หรือการตามหา Twin Flame นะคะแล้วแม่หมอก็คิดว่าอันนี้เกิดจากการศึกษาเนาะจากการอ่านหนังสืออ่านบทความฟังพอดแคสต์ต่างๆแล้วก็เอาเรียกได้ว่ามาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆฟังเป็นความสนใจเป็นองค์ความรู้หนึ่งละกันนะคะแม่หมอคิดว่าบางทีเนี่ยการเกิดมาในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณจะได้เจอกับ Twin Flame ของคุณในช่วงชีวิตนี้นะคะมีคนคนหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยทำช่อง YouTube แล้วก็มีเว็บไซต์นะคะชื่อว่า Twin Flame นะ Twin Flame 1111มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะพอดีก็ดูหลายอันอะอ่านหลายอันนะคะแล้วก็คนคนนี้เขาเชื่อว่า Twin Flame ของเขาเนี่ยยังไม่เกิดยังไม่มานะคะเนาะอย่างที่เราเคยเล่าไป Twin Flame เนี่ยมันคือความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้เน้นเรื่องของการที่จะได้มาอยู่ร่วมกันทางกายอะ physical reunion อะการรวมตัวกันการอยู่ร่วมกันแล้วก็มีครอบครัวสร้างครอบครัวแล้วก็แก่ตายกันไปนะคะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยแต่ความสัมพันธ์แบบ Twin Flame คือการรวมตัวกันในระดับจิตในระดับจิตวิญญาณที่เขาเรียกว่าโซลเนาะจิตวิญญาณของเราเนาะเหมือนร่างกายเราแตกสลายกลับคืนสู่โลกนี้นะคะแต่โซลของเราเนี่ยก็เป็นจิตดวงหนึ่งทีเนี้ยเผอิญว่าเราอะเป็นคนไทยนะคะแม่หมอเป็นคนพุทธนะคะก็จะมีความคิดเห็นหรือความเชื่อในเรื่องโซลเรื่องจิตเนี่ยไม่เหมือนกับ
ฝรั่งเนอะไม่เหมือนกับตำราที่เราอ่านกันนะคะแต่เอาเป็นว่าคือสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่แคร์เรื่อง Twin Flame หรือสนใจที่จะตามหาบางคนนะคะหลายๆคนในที่นี้มีความสัมพันธ์อยู่แล้วคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่เป็น soulmate ความสัมพันธ์ที่คุณเจอคนเจอเพื่อนที่เป็นเพื่อนทางจิตวิญญาณหรือคนคู่รักที่มาจาก Family ของจิตเดียวกันนะคะ Soul Group เดียวกันนะคะเขาเรียกว่า Soul Group กลุ่มของดวงจิตวิญญาณเนี่ยเหมือนกันมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคลิกกับคนคนนี้คุณเข้ากับคนคนนี้นะคะหัวข้อของคลิปนี้นะคะก็คือว่าคู่รัก Twin Flame ตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะก่อนที่เราจะไปย่อยรายละเอียดกันต้องบอกว่าไม่มีใครบอกคุณได้นะว่าคนที่คุณคบอยู่หรือมีความรู้สึกดีๆด้วยนะคะมีความผูกพันด้วยกันอย่างประหลาดคนนี้แหละคือ Twin Flame ของคุณนะคะจิตของคุณจะรู้เองนะคะแต่เดี๋ยวจะรวบรวมนะคะทิปส์หรือคำแนะนำให้นะคะลองดูว่าเรามีสัญญาณแบบนี้หรือเปล่านะคะที่บอกว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะตะกี้ที่บอกไปเนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่เป็นโซลเมทหรือความสัมพันธ์ที่เช่นคุณแต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้วคุณไฟน์คุณโอเคคุณไม่ได้รู้สึกว่าอะไรทวินเฟลมอะไรแบบนี้ก็ดีแล้วนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณไปนะคะช่วยเหลือดูแลทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองให้กับคู่ของคุณให้กับสังคมที่เราอยู่แม่หมอก็คิดว่าอันเนี้ยมันก็คือวัตถุประสงค์ของการมาเจอกันอยู่แล้วนะคะเนาะแต่อย่างที่บอกว่าทีมเฟลมอะตะเกียที่เราพูดไปนะว่าเขาไม่ได้แคร์กันเท่าไหร่นะคะว่าจะต้องมาเจอกันแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกอันนี้เป็นความสัมพันธ์ระดับมิติที่3คือมิติที่คนปกติอยู่นะคะแต่มิติที่5ถ้าคุณศึกษาเรื่อง Twin Flame คุณจะได้ยินคำนี้นะมิติที่5คือมิติที่มันสูงขึ้นไปอีกนะคะมันเชื่อมกันมันเน้นเรื่องของการสื่อกันทางจิตอะไรแบบนี้มากกว่านะคะมิติที่5คือดวงตามันก็มองไม่เห็นนะแต่มันสัมผัสได้มันเป็น energy เป็นพลังงานเป็น vibration เป็น vibrancy ในเป็นคลื่นความถี่นะคะที่มันเหมือนคลื่นไฟฟ้านะคะที่อยู่ในมวลอากาศหรือจักรวาลนี้เนาะดูวิทยาศาสตร์มากเลยโอเคนะคะคลิปนี้แม่หมอก็จะเล่าให้ฟังนะคะสัญญาณนะคะที่บ่งบอกว่าคนคนนี้เป็น Twin Flame ตัวปลอมนะคะ False Twin นะถ้าเกิดว่าใครไปฟังหรืออ่านเว็บไซต์หรืออะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษคุณก็จะเห็นคำนี้นะคะ False Twin นะคะคือคู่แฝดที่เป็นตัวปลอมนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะทุกคนจะต้องทราบเองนะคะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้ใช่แล้วอยู่ๆจะมานั่งแล้วมโนได้ยังไงใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณได้คือการทำสมาธิค่ะ meditation นะคะการที่ทำสมาธิเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยนิ่งอยู่กับจิตของเรานะคะเมื่อไหร่ที่เรานิ่งเราคามดาวนะคะเราจะสามารถเห็นหรือคิดหรือเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณของตัวเองเนี่ยได้แม่นยำแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นสัญญาณที่1นะคะที่อาจจะบ่งบอกกับคุณว่าคนคนนี้นะคะที่คุณคิดถึงอยู่ที่คุณดีลกับเขาอยู่ด้วยนะคะอาจจะได้คบกันหรือไม่คบกันหรือเป็นแค่เพื่อนกันเป็นแค่คนรู้จักกันว่าเขาอาจจะเป็นตัวปลอม false twin ก็คือข้อ1บางสิ่งบางอย่างในใจลึกๆสัญชาตญาณลึกๆของคุณเนี่ยบ่งบอกว่ามันแปลกในทางที่ไม่ดีนะoff อะค่ะมันแปลกในทางที่ไม่ดีแปลกมันเป็นยังไงได้บ้างใช่ไหมคะแปลกก็คือว่าเรารู้สึกมีแรงดึงดูดกับคนคนนี้มากนะคะเรารู้สึกว่าเราชอบมากเรารู้สึกว่าเจอกันแล้วมันคุ้นเคยนะคะสัญญาณเหล่านี้มันเหมือนแม่หมอคิดว่ามันเป็นคลื่นที่มันรบกวนเราในแง่ที่ว่ามันทำให้คุณสับสนว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่แต่ลึกๆในใจเมื่อคุณกลับมาบ้านเมื่อคุณอยู่คนเดียวคุณถามตัวเองว่าความรู้สึกที่คุณมีกับคนคนนี้นะคะอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆที่มันไม่ใช่คือ1เขาไม่ได้แสดงออกอะไรเลยว่าเขาเนี่ยเชื่อมต่อกับคุณได้นะคะหรือเขาเนี่ยส่งอะไรไปนะคะหรือเขาไม่เคย respond หรือโต้ตอบกับเราเลยนะคะเหมือนเราเป็นฝ่ายเดียวนะคะที่
วิ่งตามนะคะวิ่งตามเชสเขาเข้าหาเขานะคะแล้วมันมีอะไรบางอย่างมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่หนึ่งคุณรู้สึกว่าเขาไม่เปิดกับคุณนะคะเขาพูดอะไรที่แบบว่างงงวยหรือว่าพูดอะไรที่มันสื่อว่าเขาเนี่ยมีอะไรที่ปิดบังคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเนี้ยก็จะต้องบอกว่าโคจะต้องพึ่งสัญชาตญาณลึกๆของตัวเราเองแล้วก็แม่หมอเข้าใจนะเป็นเรื่องยากเพราะว่าบางทีเราชอบใครเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะเข้าข้างตัวเองนะคะโซทาโร่ก็เป็นนะคะทุกๆคนมันเป็นสัญชาตญาณมันเป็น human nature อะค่ะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ว่ามันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วคุณอาจจะเคยได้ยินว่าเวลาที่เราเจอคนที่เป็นคู่รัก twin flame ของเราเนี่ยจักรวาลสิ่งแวดล้อมนะคะ environment ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเหมือนเขากำลังส่งสัญญาณบอกให้เรานะคะว่าเราเนี่ยได้เจอคนคนนั้นแล้วสัญญาณเหล่านั้นคืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วมันสอดคล้องกันที่เขาเรียกว่า synchronicity นะคะอย่างเช่นเรื่องตัวเลขใช่ไหมคะที่แม่หมอบอกไปเนี่ยอย่างเช่นตัวเลขที่มันเหมือนกันนะมันปรากฏอยู่ทุกที่ที่เรามองปรากฏอย่างโดยบังเอิญด้วยนะเช่นเรามองนาฬิกามองหน้าจอโทรศัพท์มองทะเบียนรถข้างหน้าเรานะคะมันเป็นเลขที่เหมือนกันนะคะตัวเลขที่เขาพูดถึงกันก็จะเป็น11ใช่ไหมคะ11อะไรแบบนี้ซึ่งเวลาที่คุณเจอ false twin เนี่ยนะคะหรือว่าคู่รัก twin flame ที่เป็นตัวปลอมคุณอาจจะเจอสัญญาณแบบนี้อยู่รอบๆนะคะแต่ให้กลับมาในเรื่องที่ว่าถามตัวเองดูซิว่าความสัมพันธ์นี้ connection นี้การเชื่อมต่อเนี่ยมันมีอะไรที่ขาดหายไปหรือเปล่ามันมีอะไรที่จูนกันไม่ติดหรือเปล่านะคะมันทำให้คุณเกิดความสงสัยนะคะเหมือนเป็นจุดของความสงสัยเล็กๆที่ก่อตัวอยู่ในใจหรือจิตใต้สำนึกเรานะคะเนาะซึ่งอันเนี้ยเราต้องระวังให้ดีด้วยเนาะอันที่สองเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเวลาเจอกันเลยแล้วมันไม่ดึงดูดกันนะคะหรือว่าคืออันเนี้ยมันก็แม่หมอรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าถ้าคุณเจอคนที่เป็น false twin เนี่ยหรือคู่รักที่เป็นคู่รัก twin flame ที่เป็นตัวปลอมมันไม่มีทางไม่ดึงดูดกันอยู่แล้วคุณจะต้องชอบเขามากๆจนคุณมานั่งสงสัยนะว่าคนเนี้ยใช่ไหมถูกไหมคะแต่เวลาเจอกันเนี่ยให้ลองดูนะคะฮาร์ดเขาเรียกว่าจักระหัวใจอะฮาร์ดจักระนะคะคือ twin flame เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องจักระทั้ง7ด้วยนะคะจักระของหัวใจอะมันจะถูก activate นะคะมันจะถูกทำงานนะคะเวลาที่เราเจอคนที่เป็น twin flame เนี่ยหัวใจของเรานะคะพูดง่ายๆเนาะมันจะโกลว์มันจะเบ่งบานมันจะฟูเหมือนใจมันจะฟูนะคะแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดึงเข้าหากันมันจะตื่นเต้นแต่คุณก็ต้องดูอีกนะคะว่ามันไม่ใช่การดึงดูดกันเพียงแค่ทางร่างกายหรือรูปร่างหน้าตาหรือรูปลักษณ์ภายนอกนะคะมันจะเป็นไม่ใช่เรื่องที่ผิวเผินแบบนั้นนะคะแต่เวลาคุณเจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีแต่ความดึงดูดกันหลงไหลกันที่รูปลักษณ์ภายนอกแบบเนี้ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่ Twin Flame ตัวจริงของคุณนะคะมันจะต้องลงลึกในระดับที่หัวใจของคุณนะคะในความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมันถูกกระตุ้นมันถูกทำงานนะคะแล้วมันจะดึงความรู้สึกที่ positive ความรู้สึกที่บวกขึ้นมามันจะดึงพลังอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวของคุณนะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีพลังในการที่จะใช้ชีวิตคุณมีพลังบวกในการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆที่คุณอยากทำนะคะอันที่3ก็จะบอกว่าคนที่คุณเจอนะคะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคู่รัก Twin Flame ตัวปลอมนะคะคุณจะรู้สึกว่าเวลาคุณเจอเขาหรือทุกๆครั้งที่คุณใช้เวลาในการนึกถึงเขามันมีแต่คำถามมันมีแต่การสงสัยมันมีแต่การพยายามคิดว่าเขารู้สึกยังไงที่เขาทำแบบนี้เป็นเพราะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหมดนะคะมันมีแต่เหมือนเครื่องหมายคำถามเต็มไปหมดอะนะคะนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็คือแม่หมอคิดว่ามันทำให้คนสับสนด้วยมันทำให้คนรู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันท็อกซิกที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ป่วยเป็นพิษนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคาร์มิก
ก็คือความสัมพันธ์แบบคู่กรรมเนี่ยนะคะแล้วเราไปเข้าใจว่าไอการที่เรารู้สึกรุนแรงขนาดเนี้ยมันคือ Twin Flame ซึ่งไม่ใช่นะคะอย่างที่เคยบอกไปนะ Twin Flame ตัวจริงเนี่ยเขาไม่ทำให้คุณรู้สึกสงสัยเขาไม่ทำร้ายคุณแน่นอนนะคะเพราะ Twin Flame มันก็คือตัวคุณนะคะเราเป็นเหมือนกระจกที่ส่องกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายคุณไม่ทำให้คุณสงสัยอันที่สองก็คือว่าไม่ abuse เรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคยมีคนโจมตีพวกทฤษฎี Twin Flame นะคะว่ามันเป็นทฤษฎีของ losers ของคนที่เป็นพวกขี้แพ้ที่แอบรักใครข้างเดียวแล้วก็มาให้ความหมายว่าอ๋อที่เป็นแบบนี้ที่เลิกไม่ได้นู่นนี่นั่นเป็นเพราะ Twin Flame นะคะซึ่งแม่หมอไปอ่านเจอแม่หมอก็คิดว่าเขาก็พูดมีเหตุผลนะถ้าเราเปิดใจให้กว้างเนี่ยแปลว่าคุณจะต้องมีความรู้เนื้อรู้ตัวต้องรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เราอยู่นั่นน่ะคนที่คุณดีลอยู่ด้วยอ่ะเขาปฏิบัติกับคุณแบบไหนนะคะถ้าเขาทำร้ายคุณไม่ว่าจะเป็นร่างกายแล้วก็จิตใจถ้าเขาปั่นหัวคุณถ้าเขาทำให้คุณมีแต่ความสงสัยแล้วก็หลอกให้คุณเชื่อหรือมีความหวังปลอมๆนะคะคุณอยู่กับเขาชีวิตคุณไม่ได้ก้าวหน้าขึ้นเลยนะคะมันเป็นได้ตั้งแต่ว่าชีวิตในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันหรือชีวิตทางด้านจิตวิญญาณจิตใจของคุณมันไม่ได้อิ่มเอมมันไม่ได้เติมเต็มมันไม่ได้อยู่ในที่ที่ดีสัดส่วนมากเวลาที่เรารักเขานะคะบางคนเนี่ยมีอาการหดหู่ซึมเศร้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณของท็อกซิกของคาร์มิกรีเลชั่นชิพนะคะของความสัมพันธ์ที่เป็นแบบคู่กรรมทั้งหมดทั้งสิ้นที่พูดไปนะคะลองดูว่าสัญญาณเหล่านี้กำลังบอกคุณว่าอันเนี้ยเป็นความสัมพันธ์แบบ Twin Flame ตัวปลอมหรือเปล่านะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะพูดถึงก่อนที่เราจะดูไพ่กันนะคะคือไม่ว่าจะเป็น Twin Flame ตัวปลอมไม่ว่าจะเป็น Karmic ความสัมพันธ์แบบคู่กรรมหรือความสัมพันธ์แบบ Soulmate นะคะซึ่งช่องของเรามีทำพิกอาคาเรื่องนี้ไปแล้วลองไปเล่นดูก็ได้นะคะทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยเขามีหน้าที่เขาไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราโชคร้ายทำไมต้องมาเจอแบบนี้เขามีหน้าที่มี purpose ของมันในการที่ว่าเรื่องนี้ความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นกับคุณหน้าที่นั้นก็คือการให้บทเรียนกับเรา lesson นะคะบทเรียนทำไมเราต้องมาเรียนรู้บทเรียนเพราะว่าคนเราเนี่ยนะคะจิตเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดมากี่ชีวิตเนาะกี่ภพกี่ชาตินะคะมันเต็มไปด้วยการสะสมอิชชูสะสมประเด็นสะสมบาดแผลในใจที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเป็นสิ่งที่เราต้องมาแก้ไขนะคะสิ่งที่เราต้องปลดล็อกปลดปล่อยนะคะเขาเรียกว่า healing เนาะถ้าเกิดว่าไปอ่านหนังสือเนี่ยมันก็จะเขียนว่า healing คือการรักษาการเยียวยาทำไมเราจะต้องมารักษาหรือเยียวยานะคะมันก็คือการให้อภัยอะเราหายแล้วอะเราให้อภัยปลดปล่อยนะคะมันจะเป็นการปล่อย energy นะคะที่ไม่ดีออกไปทำให้คุณมี space ที่ดีมี space มีพื้นที่บวกในการที่ทำให้คุณเนี่ยได้ไป create ได้ไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆในชีวิตเพื่อตัวคุณเองเพื่อคนรอบข้างแล้วก็เพื่อโลกนี้ให้มันดีขึ้นนะคะโอเคประมาณนี้นะคะหวังว่าต้องบอกว่าคนที่มาดู Twin Flame เนี่ยช่วงแรกแม่หมอจะพูดยาวๆแบบนี้ไปก่อนนะคะก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันละกันเนาะก็ช่องเรามีการทำเรื่องการอ่านไพ่ทาโร่อะไรมากมายนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าคลิปนี้จะไม่ได้ดูนะไม่ได้ฟันธงนะว่าคุณมาดูพิกอาคาร์แล้วเนี่ยให้คุณเลือกแล้วแม่หมอจะบอกคุณว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนั้นน่ะตัวจริงตัวปลอมไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่จะเป็นการให้คุณดูว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่เนี่ยธรรมชาติของมันเป็นแบบไหนนะคะมันมีแมสเซจมีพลังงานอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องรับรู้เพื่อให้คุณเนี่ยได้ตอบตัวเองได้นะคะว่า relationship ของคุณนั้นน่ะเป็นแบบไหนนะคะมีคริสตัล2อันให้เลือกนะคะอันแรกคือ Jasper นะคะสวยมากอันนี้นะคะเป็นหิน Red Jasper นะคะเป็นหินสีแดงอันที่สองเป็น Rainbow Fluorite นะคะ
ชอบหินอันนี้นะคะแม่หมอก็จะมีหลายอันมากแล้วก็ไปซื้อจากที่ต่างๆนะคะให้นึกถึงคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะแล้วลองถามคริสตัลดูนะคะว่ามีสิ่งอะไรที่คุณจะต้องรู้นะคะในหัวข้อ Twin Flame นะคะตัวจริงหรือตัวปลอมทีนี้มาดูกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหิน Red Jasper นะคะหิน Red Jasper เนี่ยนะคะก็เป็นสีออกแดงๆส้มๆนะคะแล้วก็มีริ้วนิดนึงสีเดียวกับอันนี้เลย แต่ว่าจะเกี่ยวเป็นหินที่เขาเอาไว้เพิ่มพลังนะคะเพิ่มพลังในการเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะทำให้เรามีพละกำลังมากขึ้นนะคะในการมี energy มากขึ้นนะคะในการใช้ชีวิตนะคะเพิ่มstamina ความแข็งแกร่งของร่างกายนะคะความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะเชื่อมต่อกับจักระที่1นะคะจักระที่1เนี่ยซึ่งเป็นจักระแรกนะคะซึ่งจะอยู่ตรงฐานของกระดูกสันหลังนะคะแม่หมอคิดว่าสำหรับคนที่เลือกหิน Red Jasper นะคะเราคิดว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ที่ตัวคุณอาจจะกำลังมองหาสิ่งหรือความรักคุณอาจจะมองหาคนมองหาความรักหรือความสัมพันธ์ที่มันจะช่วยกระตุ้นทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวานะคะแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นพลังของธาตุไฟอะนะทำให้คุณมีชีวิตชีวาทำให้ตัวคุณเนี่ยดึงตัวคุณออกจากสภาวะที่ไม่ค่อยมีกำลังใจหรือไม่ค่อยมีพลังในการใช้ชีวิตเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะไพ่ทาโร่ที่เราจะใช้นะคะวันนี้เราจะมีประมาณ 4-5 เซตนะคะเราจะมาดูกันว่าสภาพแวดล้อมสถานะที่คุณอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะอันที่2คือความรู้สึกนึกคิดของคนที่คุณดีลอยู่ด้วยอันที่3คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้อันที่4ก็คือจะเป็นไพ่ Oracle ที่จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมกับเพื่อนๆถ้าใครที่กระโดดมาดูพาร์ทนี้เลยนะคะพาร์ทเลือกที่พิกคริสตัลเลยนะคะคุณจะต้องกลับไปฟังช่วงต้นของคลิปก่อนนะคะคุณจะได้เข้าใจที่มาที่ไปของมันนะคะว่าคลิปนี้ไม่ได้ตอบคำถามว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยและคนที่คุณนึกถึงเขาเวลาที่คุณเลือกคริสตัลเนี่ยเป็นทวินเฟลมตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะแม่หมอจะอ่านบริบทให้แล้วคุณตัดสินใจเองนะคะเพราะอย่างที่บอกทวินเฟลมเป็นสิ่งที่เรารู้ได้ด้วยตัวเองนะคะเรามาดูกันเลยนะคะไพ่ใบแรก1ถ้วยใบที่2อัศวินไม้นะคะใบที่3ควีนไม้ว้าวเห็นไหมมีไพ่ธาตุไฟทั้ง2อันขึ้นมาเป็นไพ่กลุ่มไม้นะคะเดี๋ยวเราเปิดไปก่อนนะ Ace of Angels Seven of Stars Reverse The Star Reversed The Empress Queen of Wands ราชินีไม้ขึ้นมา2ครั้งนะคะ King of Cups reversed this could be the one codependency and release your ex โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกหิน Red Jasper นะคะภาวะของคุณหรือความสัมพันธ์ของคุณที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในสเตจที่คบกับใครก็ได้นะดูจากไพ่นะ เนี่ยนะคะสิ่งที่เหมือนกับว่าเรากำลังมองหาหรือเรากำลังต้องการหรือมีใครสักคนหนึ่งขึ้นมามอบให้กับคุณน่ะนะคะเนี่ยเป็นไพ่ถ้วยกับไพ่ไม้ถ้วยก็คือภาวะอารมณ์นะคะทำให้เรารู้สึกแฮปปี้ชื่นหัวใจแบบนี้นะคะเหมือนถ้วยที่มีอันนี้เขาวาดเป็นน้ำพุเนาะแล้วก็มีสายน้ำไหลออกมานะคะคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เป็นคนธาตุน้ำนะธาตุน้ำก็ได้แก่กรกฎพิจิกมีนหรือคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่หรืออยู่ๆก็เจอนะคะเจอกันอย่างรวดเร็วบางคนอาจจะเจอกันระหว่างที่ทำงานก็ได้หรือมีการเดินทางเคลื่อนที่แบบนี้นะคะคุณเจอเขาแล้วคุณรู้สึกว่าแบบเหมือนคุณจากที่เบื่อเซ็งก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาสร้างงานนะคะเนาะมันเหมือนหิน Red Jasper เลยนะคะแล้วก็
สิ่งที่คุณกับเขาเชื่อมต่อกันนะคะมันคือความสนุกสนานมันคือ passion นะคะหลายคู่หลายคนเลยเนี่ยแม่หมอคิดว่าคุณดึงดูดกันด้วยแรงดึงดูดทางร่างกายนะคะทางร่างกายหรือว่าทางรูปลักษณ์ภายนอกแบบนี้ก็ได้นะพื้นฐานของ connection นี้ของความสัมพันธ์เนี้ยก็รู้สึกว่ามันจะมีเรื่องของ physical อยู่เยอะเรื่องทางกายนะคะเรื่องทางกายเรื่องของความ passion ความหลงไหลกันเยอะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะตอนนี้นะคะเพราะเห็นว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะคืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตื่นคุณมีชีวิตชีวาขึ้นมาแบบนี้นะคะนี้เรามาดูไพ่อีก3ใบนะคะ Ace of Angels Ace of Angels คือ Wisdom อันที่2คือ Seven of Star กลับมาให้ดูก่อนนะคะ Faith อันที่3คือ The Star Hope นะคะ2ใบนี้คุณได้ไพ่ Reverse นะคะคือแม่หมอคิดว่าคนนี้นะคะที่เขาเข้ามาหาคุณนะคะเขาอาจจะเจอคุณหรือคุณอาจจะเจอเขาในภาวะที่คุณเพิ่งตัดขาดความสัมพันธ์กับใครสักคนมานะคะหรือเพิ่งเลิกกับใครสักคนมานะคะอยู่ในช่วงของการระยะทำใจหรืออยู่ในช่วงของการที่ตัวคุณหรือไม่ก็ตัวเขานะคะพยายามที่จะลืมใครสักคนนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ที่คุณถามถึงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วอาจจะเร็วเกินไปด้วยซ้ำหรือเปล่านะคะแล้วก็อันนี้ Seven of Star นะคะไพ่เจ็ดดาว7 ดวงเนี่ยมันก็คือไพ่7 ไม้นะถ้าเราเอาไปเทียบกับชุดคลาสสิกนะคะ The Star คือคนนี้ทั้งไม่คุณก็เขานะคะหรือคนทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันเพราะว่าเราพยายามที่จะ move on จากความสัมพันธ์เดิมหรือความเจ็บปวดเดิมนะคะบางทีคุณไม่คิดอะไรมากนะคะความสัมพันธ์เนี้ยแม่หมอต้องบอกเลยว่ามันเชื่อมกันด้วยแรงดึงดูดที่เป็นเรื่องทางกายหรือเรื่องภายนอกเรื่องของจิตใจเรื่องของจิตวิญญาณโซเนี่ยแม่หมอคิดว่าคุณทั้งคู่ยังไม่เชื่อมกันขนาดนั้นนะคะแล้วก็บางทีคุณแล้วก็เขาอะไม่เชื่อในเรื่องพวกนี้อีกแล้วนะคะว่ามันมี The Star มีไพ่โฮปไพ่ความหวังหัวกลับคุณไม่เชื่อกับเรื่องแบบว่าความรักโรแมนติกหรืออะไรอยู่แล้วบางทีค่อนข้างที่จะหมดศรัทธานะคะหมดศรัทธาแล้วก็อันนี้เป็นไพ่ศรัทธานะคะมันได้ reverse นะเหมือนกับว่าเราไม่อยากจะคิดมากหรือเราไม่อยากจะค้นหาความหมายของความรักอะไรที่มันลึกซึ้งอีกแล้วนะคะขอแค่มีใครสักคนหนึ่งมาอยู่ใกล้ๆเรามาเป็นเพื่อนเราไม่ให้เราเหงาแค่นี้ก็พอแล้วเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าไพ่แถวบนเนี่ยแม่หมอก็เลยรู้สึกว่าคุณนะคะอาจจะชัดดาวหรือเขาอาจจะชัดดาวไอ้เรื่องความหมายที่ลึกซึ้งของความสัมพันธ์ไปอะเพราะว่าประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าความพยายามของคุณที่จะลืมใครสักคนนะคะก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าถามนะว่ามันเป็นทวินเฟลมเป็นอะไรหรือเปล่าแม่หมอคิดว่าเรายังไปไม่ถึงตรงนั้นเลยเนาะเหมือนกับว่าเราใช้ความสัมพันธ์นี้หรือเขาใช้ความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะเยียวยาตัวเองเพื่อที่จะทำให้เราหายเจ็บปวดหรือหายเหงาหรือมีใครขอแค่มีใครสักคนอยู่ข้างๆนะคะสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะคือมีไพ่ The Empress อันนี้นะคะมีไพ่ The Empress มีไพ่ Queen of Wands ราชินีไม้ Reversed แล้วก็ King of Cups นะคะเป็นแต่ไพ่คนทั้งนั้นเลยนะคะเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันมี3 คนแต่อีกคนนึงเขาอาจจะไม่ได้ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องแล้วนะคะแต่มันเป็นความสัมพันธ์เดิมเนาะมีไพ่ Empress ขึ้นมานะคะเป็นไพ่จักรพรรดินีนะคะเป็นไพ่ของผู้หญิงนะคะแต่จริงๆคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะเป็นไพ่ของคนที่มีพลังของความเป็นหญิงสูงมีความเป็นเพศแม่นะคะแล้วก็ใครที่ได้ไพ่ใบนี้มันเหมือนแม่หมอรู้สึกว่ามันเหมือนมีใครสักคนนะคะสิ่งที่คุณจะต้องรู้เนี่ยบางทีคุณยอมตกลงที่จะคุยกับคนคนนี้หรืออยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าเราอยากที่จะ
มีใครสักคนที่มาเอาอกเอาใจเราอะที่มา treat เราดีๆที่มา treat เราปฏิบัติกับเราด้วยดีเอาอกเอาใจเหมือนเราเป็นแบบราชินีเป็นจักรพรรดินีเนี่ยนะคะเป็น Empress นะคะเพราะเขาให้ความสำคัญกับคุณเขาให้ความเอาใจใส่เขาอาจจะเอาของขวัญมาให้คุณนะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษอะค่ะเมื่ออยู่กับเขานะคะแต่ก็แม่หมอก็มีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังขาดหายไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ Queen of Wands เนี่ยราชินีไม้reverse แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะชัตดาวน์นะคะหรือปิดสวิตช์เหมือนปิดสวิตช์ตัวเองนะคะไม่ปิดสวิตช์ตัวเองเพื่อที่จะไม่อยากจะคิดมากนะคะอันที่หนึ่งอันที่สองคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่พยายามค้นหาสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือคำตอบหรือสัญชาตญาณนะคะเพราะแมวตัวนี้แมวดำเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของสัญชาตญาณนะคะคุณพยายามที่จะปิดสวิตช์ตรงนั้นนะคะโจทย์ของคุณตอนนี้เหมือนกับแค่ว่าแค่ใครสักคน this could be the one เห็นไหมใครสักคนก็ได้ที่ดูแลคุณอย่างดีพอจบทุกสิ่งอย่างไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นนะคะแล้วคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะ King of Cups Reverse เนี่ยแม่หมอก็คิดว่าเขาก็คงมาถูกช่วงนะคะเขาก็ให้สิ่งที่คุณต้องการได้แต่ว่าอย่างที่บอกมันเป็นราชาถ้วยหัวกลับเนี่ยคือ1มันมี2เคสเขาเอาอกเอาใจคุณมากนะคะมันเหมือนดีมากๆ too good to be true นะมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์นี่แหละแบบที่คุณต้องการแต่มีอะไรบางอย่างขาดหายไปจริงๆคุณและเขาไม่เคยเปิดใจหรือไม่เคยที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราสื่อกันได้ทางความรู้สึกจริงๆหรือเข้าอกเข้าใจกันอย่างแท้จริงนะคะคุณนี่นะไพ่ Oracle ของคุณเนี่ย this could be the one codependency release your ex มันเป็นสัญญาณนะคะอันนี้แม่หมอคิดว่าอันนี้พูดตรงๆว่าคุณอาจจะกำลังบอกตัวเองว่าคนนี้แหละคงเป็นคนที่ใช่คนนี้แหละอาจจะเป็นคนที่ใช่ความสัมพันธ์แบบนี้ก็ดีแล้วนะคะแต่ให้ถามตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณได้เจอหรือได้รับในสิ่งที่คุณเนี่ยต้องการหรือเป็นเป้าหมายเป็นวัตถุประสงค์ระยะยาวของคุณแล้วจริงๆหรือยังนะคะหรือคุณcompromise คือประนีประนอมอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้ว่าคุณอาจจะไม่ต้องอยู่คนเดียวนะคะคุณมีภาวะแบบ codependency หรือเปล่าคือยึดติดกับใครสักคนหนึ่งว่าคุณจะต้องมีใครอยู่ตลอดเวลาเราจะต้องมีแฟนอยู่ตลอดเวลานะคะหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณเสพติดอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะเช่นคนนี้อาจจะใจดีกับคุณมากนะคะเอาอกเอาใจทุกอย่างเลยนะคะทำให้มันอะไรที่มัน codependent เนี่ยมันคือการเสพติดอะไรก็ได้นะไปคิดเอาเองนะคะว่าติดอะไรอันนี้มันมีความสัมพันธ์แบบเชิงลุ่มหลงทางกายทางร่างกายอะไรอยู่เยอะเหมือนกันนะในไพ่ชุดนี้นะคะประเด็นปัญหาของคุณคือ release your ex หรือเปล่านะคะหรือเขานะคะเราใช้คนนี้นะคะหรือเขาใช้คุณเพื่อที่จะลืมใครอีกคนนะคะบาดแผลในอดีตที่มันยังไม่ได้รับการเยียวยาอย่างเงี้ยยังไม่ได้ถูกปลดปล่อยไปการที่เราเนี่ยใช้ใครบางคนหรือว่ามันมีเรื่องของในอดีตที่เรายึดติดคุณสามารถที่จะยึดติดกับอดีตก็ได้นะคะถ้าเรายึดติดกับอดีตหรือจมอยู่กับอดีตเนี่ยมันปัจจัยในเรื่องของอดีตประสบการณ์เก่าๆมันจะเข้ามาแทรกแซงปัจจุบันของคุณแล้วมันจะส่งถึงอิทธิพลต่อการเลือกการตัดสินใจของคุณในชีวิตปัจจุบันแล้วมันเป็นการกำหนดถึงสิ่งที่จะเข้ามาหาคุณในอนาคตด้วยนะคะแม่หมอก็เลยคิดว่าคนที่เลือกคริสตัลชุดนี้นะคะอาจจะมีประเด็นแม่หมอก็เลยคิดว่าคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะหรือคริสตัลชุดนี้นะคะ Red Jasper อาจจะมีประเด็นในเรื่องของในอดีตนะคะที่มันเป็นปมที่ตามมานะคะเพราะฉะนั้นใครที่ถามถึงใครสักคนที่คุณดิวอยู่ด้วยตอนนี้นะคะว่าเป็น false ว่าเป็น twin flame ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ยเราว่าคำตอบมันชัดเจนนะโอเคไพ่นางฟ้าสุดท้ายนะคะเขาบอกคุณว่าอะไร look for a sign ให้มองหาสัญญาณนะคะ
สัญญาณอะไรนะคะ คุณลองดูซิว่าความสัมพันธ์ที่คุณเป็นอยู่ตรงตอนนี้การเชื่อมต่อกับใครสักคนในตอนนี้มันมีสัญญาณอะไรที่แปลกๆหรือเปล่าจำได้ไหมคะว่าตอนต้นคลิปที่เราเปิดคลิปมานะคะข้อแรกของสัญญาณของการเป็นคู่รักทวินเฟลมตัวปลอมก็คือบางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไป something is off and missing นะคะลองไปดูนะคะจริงๆลึกๆแล้วคุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าอะไรที่มันไม่เติมเต็มคุณเพียงแต่ว่าเราจะยอมรับตรงนั้นได้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะโชคดีนะคะขอบคุณค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกคริสตัลอันนี้นะคะเป็นหินที่ชื่อว่า Rainbow Fluorite นะคะคุณจะเห็นว่าสีมันออกจะเป็น Rainbow นะเหมือนสายรุ้งนิดนึงในนี้ก็จะมีสีเขียวสีม่วงนะคะพยายามส่องไฟให้อยู่สีเขียวสีม่วงแล้วก็มันมีสีเหลืองด้วยนะคะหิน Rainbow Fluorite เนี่ยพลังในการเยียวยารักษาของเขาก็คือในการช่วยขจัดพลังงานในเชิงลบพลังงานในที่ที่มันวุ่นวายมีคนจำนวนมากนะคะพลังงานโดยเฉพาะเขาก็เอาไว้ตั้งในที่ทำงานก็ได้นะคะหรือเป็นช่วยในการปกป้องตัวเราจากพลังงานด้านลบนะคะหรือคนที่เขาเหมือนทำให้เหมือนบางทีทำให้เราสับสนวุ่นวายแบบนี้ก็ได้นะคะมันจะช่วยเคลียร์พลังงานตรงนั้นและทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้นทำให้คุณเห็นหรือวิเคราะห์รับมือกับสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนมีความเข้มแข็งทางด้านความคิดอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะจริงๆก็เหมาะกับไว้ตั้งในที่ทำงานหรืออะไรแบบนี้ก็ได้แล้วยังช่วยในการเชื่อมต่อกับจักระด้านบนนะคะของร่างกายเรานะคะอย่างที่เราบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะมันมี7จักระนะคะถ้าคริสตัลเนี่ยจักระด้านบนนะคะก็มีหัวใจคอนะคะหรือ third eye นะคะหรือกระหม่อมของเรานะคะเพราะฉะนั้น Rainbow Fluorite ก็เหมาะกับการที่ทำสมาธิได้แล้วก็เชื่อมต่อกับสัญชาตญาณจิตเบื้องลึกจิตอย่างรู้อะไรแบบเนี้ยทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะสถานการณ์ที่เพื่อนๆคนที่เลือก Rainbow Fluorite เป็นอย่างไรแล้วสถานการณ์นี้จะช่วยคุณตอบคำถามว่าคนนี้เป็น Twin Flame ตัวจริงตัวปลอมหรือไม่แต่อย่างที่แม่หมอเรียนไปนะคะว่าไม่ว่าเขาจะเป็นตัวจริงตัวปลอมนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์นี้มันให้อะไรกับคุณมันช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขหรือเติมเต็มกับเป้าหมายในชีวิตของคุณมากน้อยอย่างไรบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นโซลเมทอยู่แล้วจริงๆมันก็โอเคมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอทวินเฟลมหรือแคร์หรือสนใจในเรื่องของการตามหานะคะบางคนเขาก็ยึดหลักคติที่ว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะก็แม่หมอก็คิดว่ามันก็เป็นหลักเป็นprinciple ที่ดีเหมือนกันนะคะเอาละเรามาดูกันนะคะไพ่ของคุณคืออะไร8ถ้วยนะคะ8ถ้วย reverse 8ถ้วยหัวกลับนะคะกลับหน้าไพ่มาให้ดูก่อนนะคะ8ถ้วยหัวกลับอันที่2ไพ่โป๊ปนะคะไพ่สังฆราชา reverseบางคนอันนี้ที่เข้ามาดูเนี่ยคนที่เลือกชุดนี้เป็นถามถึงชีวิตคู่ของตัวเองหรือเปล่าคะเนาะมีไพ่ The Hermit Reverse ด้วยนะคะชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานแบบนี้นะคะSix of Hearts 6ถ้วย Reversed Eight of Hearts 8ถ้วย Reversed หัวกลับนะคะได้ไพ่หัวกลับเยอะจัง10อันนี้คือ Ten of Stars นะคะ10ไม้น่ะถ้าเทียบกันนะคะการอ่านไพ่ทาโร่เรานะคะก่อนที่แม่หมอจะมาเปิดเตรียมไพ่ให้คุณเนี่ยเราจะเตรียมสำรับนะคะ1 ใน 3ของทุกชุดจะเป็นไพ่ที่เรากลับหัวนะคะก็อันนี้ก็คงพอเคยได้รับคำถามมาทำไมเปิดมามีแต่ไพ่หัวกลับไม่โอเคนะคะแม่หมอก็ตอบยากเนอะเพราะว่ามันก็หยิบได้อย่างเงี้ย1 ดาบค่ะ5ถ้วยไม่กลับหัวแล้วนะอันนี้ Temperance โอเคสถานการณ์อันนี้จะแตกต่างไปจากชุดแรกนิดนึงนะ Express your love Healing family issues Forgiving and learning โอเคอันแรกที่เราเห็นแล้วก็รู้สึกอย่างชัดเจนเลยก็คือว่าคนที่เลือกคริสตัลอันแรกนะคะอันนี้นะ Rainbow Fluorite นะคะคริสตัลหินอันที่2เนี่ยคุณน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เราอยู่กันเป็นคู่เป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วนะคะปัญหาของความสัมพันธ์เนี้ย
มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะมีไพ่ The Hermit ไม่ค่อยได้พูดจากันเท่าไหร่ไม่ค่อยมีการสื่อสารเชื่อมต่ออะไรโดยประการทั้งปวงบางทีเหมือนรู้สึกว่าอยู่กันเพราะหน้าที่แบบนี้ก็ได้นะคะ8 ถ้วยเนี่ยไพ่8 ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจริงๆเราคงอาจจะมีการคุยหรือการพยายามที่จะแก้ไขหรือพยายามที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะกู้ความสัมพันธ์หรือชีวิตคู่นะตอนนี้ให้มันกลับมาดีหลายครั้งนะคะบางคนอาจจะวางแผนที่จะเดินทางไปไหนหรือเปลี่ยนบรรยากาศการแต่แผนนั้นมันก็ไม่เคยเกิดสักทีนะคะแล้วแม่หมอคิดว่าคุณอาจจะดีลอยู่กับคนธาตุดินนะคะมีพฤษภอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็มังกรอีกอันนึงก็ได้นะคะซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยพื้นฐานที่มันเป็นเบสิสของความสัมพันธ์เนี่ยสถานการณ์ที่มันเป็นพื้นฐานของเราเนี่ยแม่หมอเห็นว่าบางทีอิทธิพลของสังคมอิทธิพลของการที่เราจะต้องอยู่กันไปแบบนี้นะคะเช่นนะคะเช่นสมมุติเราแต่งงานนะคะครอบครัวเราหรืออะไรเขาก็ไม่อยากให้เราเลิกนะมันมีเรื่องของสังคมเรื่องของอิทธิพลของคนภายนอกเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะจำได้ไหมคุณได้ไพ่คุณได้คริสตัลเรนโบว์ฟลูออไรต์นะคะมันเป็นหินที่แม่หมอคิดว่าก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกนะคะที่เราเลือกมาแล้วเราเลือกหินก่อนแล้วเราค่อยเลือกไพ่นะคะมันเป็นการบ่งบอกว่าคุณกำลังดีลกับพลังงานอะไรที่มันมาจากภายนอกอะที่มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายสับสนทำให้เราเนี่ยไม่แน่ใจว่าเราควรจะทำตามใจของเราที่เราอยากจะทำหรือเราทำตามสิ่งที่สังคมสิ่งที่คนอื่นเขาคาดหวังกับเรานี่มาดูตัวเขาบ้างนะคะอันนี้ไพ่3 ใบนี้จะเป็นคู่กรณีของคุณนะคะหรือคนที่คุณถามถึงนะคะมันมีไพ่ Six of Hearts นะคะไพ่ The Past 6 ถ้วยแล้วก็8 ถ้วยนะคะโอเคแม่หมอเพิ่งสังเกตเห็นค่ะเพื่อนๆว่ามันเป็น8 ถ้วยเหมือนกันอะแล้วมันก็รีเวิร์สเหมือนกันอะถ้ากลับมาอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ8 ถ้วยแล้วในไพ่ชุดนี้อันนี้ชื่อไพ่ว่า The Art of Love Tarot นะอ่านชื่อถูกหรือประจำประมาณเนี้ยนะคะเดี๋ยวจะกลับไปดูให้อีกทีว่าไพ่ชุดนี้ชื่อว่าอะไรนะคะเขาว่าเป็นหัวใจนะแล้วก็เป็นคู่กันแต่ codependency คือหมายถึงการยึดติดกันเกินไปนะคะแล้วถ้าได้ reverse เนี่ยมันก็คือคุณไม่สามารถที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ได้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยที่บางทีคุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความรักหรือมันไม่ค่อยให้คุณแฮปปี้เท่าไหร่แต่เป็นเพราะว่าหน้าที่คุณอาจจะมีพันธนาการร่วมกับเขามีความรับผิดชอบร่วมกันไพ่แบบนี้ข้างบนแม่หมอขออนุญาตพูดนะคะว่ามันเป็นคาร์มิกเป็นความสัมพันธ์ในเชิงคู่กรรมนะคะที่เราจะต้องมาเจอกันที่เราจะต้องมาอยู่กันเหมือนแบกรับภาระอะไรไว้อะเนี่ย Ten of Stars นะคะไพ่ดาว10 ดาวเนี่ยมัน reverse มันคือไพ่ hoarding นะคะคือ10 ไม้นะคะเหมือนกับว่าเราต้องแบกรับภาระอะไรไว้เยอะแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ที่เราอยู่ด้วยเราไม่เคยเข้าถึงเขาเลยนะคะในใจลึกๆเนี่ยมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยในการที่เราใช้ชีวิตคู่กับเขานะคะหรือว่าเราเหนื่อยที่เราอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่เราก็ไม่แน่ใจเราไม่รู้ว่าเราจะออกมายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตคู่กันแล้วไม่ได้มีความคิดที่จะแยกย้ายกันไปช่องเราก็ไม่เคยที่จะสนับสนุนให้ใครแบบเลิกกันหรือเชียร์ให้คุณแบบออกอินดี้ออกมาเป็นตัวเองทั้งหมดคุณต้องเลือกเองนะคะแค่เพียงแต่ว่าให้เราหยิบมุมต่างๆที่ไพ่เขาปรากฏเนี่ยสามารถเอากลับไปคิดได้แล้วลองดูว่าเราจะเวิร์กเพื่อที่จะบาลานซ์จิตใจของเราอย่างไรนะคะที่มาดูต่อสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะ1 ดาบ5 ถ้วยแล้วก็ The Temperance แม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีประเด็นในเรื่องของอดีตที่เข้ามาเป็นปัจจัยคุณอาจจะต้องอยู่กับคนนี้หรือคนที่คุณอยู่ด้วยตอนนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณ
อาจจะไม่ใช่รักแรกของคุณ อาจจะไม่ใช่คนในอดีตที่คุณเคยอยากจะอยู่ด้วย เหมือนคุณมีเหตุที่จะไม่ได้อยู่กับคนที่คุณรักแล้วก็แต่คนที่อยู่ด้วยทุกวันนี้แม่หมอคิดว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่แย่นะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกอะเนาะคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าบางทีเราอยู่กับคนที่เราอยู่ได้นะคะอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยได้นะตอนนี้นะคะแต่ไม่ได้อยู่กับคนที่เรารักอะแล้วเขาก็มีเพลงนะเพลงหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราไม่สามารถอยู่กับคนที่เรารักได้นะคะก็ให้เรียนรู้ที่จะรักคนที่เราอยู่ด้วยนะคะโดยมีเงื่อนไขนะคะถ้าคนคนนั้นเขาดีกับคุณนะคะคุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันท็อกซิกที่มันทำร้ายคุณเพราะดูจากไพ่อันเนี้ยเขาก็ดูแลคุณเขาก็ทำหน้าที่นะคะบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นหัวหน้าครอบครัวเขาก็ทำหน้าที่นั้นของเขาดีอยู่เพียงแต่ใจของเราอ่ะบางทีเหมือนใจของเราไม่เปิดนะคะใจของเราไม่เปิดแล้วก็คุณมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะถ้าคุณอยู่ในความรู้สึกนี้มาตลอดบางคนอาจจะอยู่มาเป็นปี2ปีบางคนมาพูดกับแม่หมอนะคะว่าความรู้สึกนี้มันกัดกินคุณมา10ปีแล้ว20ปีแล้วนะคะสิ่งที่คุณต้องการคือ1ดาบคือการเคลียร์มันการตัดนะคะสิ่งใดที่เป็นอดีตของคุณไปแล้วที่มันไม่สามารถหวนกลับมาได้นะคะอดีตมันควรจะอยู่ในอดีตอะสิ่งที่คุณทำได้คือ1คุณย้อนเวลาไม่ได้แล้ว2คุณทำได้เพียงแค่ว่าเรียนรู้จากมันถูกไหมลองดูซิว่าช่วงเวลานี้ถึงเวลาหรือยังที่คุณควรที่จะต้องตัด1ดาบถือดาบอันนี้มาตัดฉับไปเลยมันคือ cutting the cord อะค่ะตัดสายใยอะไรบางอย่างที่มันไม่เอื้อประโยชน์กับคุณแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้คุณไม่สามารถโฟกัสกับปัจจุบันของคุณได้เนี่ยคุณมีไพ่ของการจมอยู่ในอดีตนะคะ5ถ้วยแบบเนี้ยแล้วมัวแต่5ถ้วยกับ6ถ้วยแบบนี้นะคะเหมือนคนที่เสียใจเสียดายอะไรบางอย่างในอดีตอยู่ตลอดเวลานะคะสิ่งที่คุณต้องการที่ต้องรู้อีกอันนึงคือ temperance คือเยียวยารักษาหัวใจของคุณรักษาแผลใจในอดีต trauma ความรู้สึกที่มันติดค้างในใจนะเคลียร์ไปให้หมดเพราะว่าไพ่ oracle ของคุณนะบอกว่า express your love นะคะถ้าคุณไม่เคยหันไปมองคนข้างๆนะคะหรือคนข้างๆสถานการณ์กลับกันก็ได้นะคะแต่แม่หมอคิดว่าเขากำลังพูดกับคุณนะลองพยายามที่จะเปิดใจพยายามที่จะ express your love คือแสดงออกถึงความรักบางทีการแสดงออกความรักถ้าคุณบอกว่าก็มันไม่รักจะให้แสดงออกยังไงคุณแสดงออกถึงการขอบคุณก็ได้ค่ะ thank you gratitude นะคะการขอบคุณที่ดูแลกันการขอบคุณที่อดทนนะคะการบางทีแม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้เขารู้นะว่าในใจคุณไม่ได้อยู่กับเขานะคะแต่ว่าถ้าใครสักคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณตลอดทำดีกับคุณมาตลอดนะคะเราอาจจะยังไม่ได้รักเขาหรือไม่รักก็ได้นะคะเราขอบคุณเขาอ่ะมันจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นได้เนี่ย healing family issue นะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าหลายคนมันเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องของการชีวิตคู่นะคะมีอะไรที่ต้องเวิร์กต้องแก้ไขต้องเยียวยาต้องรักษาแบบนี้นะคะแล้วก็ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากมันเนี่ยมันเป็นไพ่ของการปลดปล่อยอดีตอะแผลในใจของคุณนะคะปล่อยไปนะคะแล้วก็ learning คือเรียนรู้นะคะการที่คุณปลดปล่อยพลังงานจากในอดีตได้เนี่ยมันจะช่วยให้ปัจจุบันของคุณน่ะมีความสุขขึ้นอีกเยอะนะคะไพ่นางฟ้าบอกว่าอะไร improving health ว้าว amazing ไหมล่ะนะคะคำนี้หมายความว่าปัญหาสุขภาพจะดีขึ้นแต่ไม่ต้องงงนะคะว่ามันเกี่ยวกับสุขภาพตรงไหนมันก็กำลังบอกว่าสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่มันจะค่อยๆดีขึ้นถ้าคุณลองปรับตัวเองปรับ energy ปัญหา issue อะไรที่มันติดค้างในใจคนในอดีตคุณคิดถึงคนในอดีตของคุณหรือเปล่านะคะมี hermit คนรักเก่าคนที่ผ่านมาเส้นทางของคุณวูบหนึ่งแต่ใจคุณไปผูกกับเขาทำให้คุณเนี่ยปัจจุบันคุณไม่ได้อยู่กับคนปัจจุบันของคุณอยู่กับเขาเพียงกายแต่ใจคุณไปอยู่ที่อื่นนะคะไพ่เขากำลังบอกว่าคงจะต้องปล่อยไปนะแล้วสถานการณ์ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะขอแม่หมอดูไพ่อีกนิดนึงนะคะเพื่อดูว่ามันมีกรณีอื่นอีกได้ไหม
อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณถามถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณไม่ได้แต่งงานอยู่กินกับเขานะคะมันก็จะเป็นกรณีที่ว่าคุณไปเจอคนที่เขามีพันธะอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะแต่คุณขาดการติดต่อกับเขาไปนานแล้วล่ะเลิกกันไปนานแล้วตัดขาดการติดต่อไปนานแล้วสิ่งที่คุณมีอยู่ในปัจจุบันคือการจมอยู่กับในอดีตนะคะต้องให้กำลังใจนะบางทีฟังอย่างเงี้ยบางคนก็มาเขียนนะเศร้าร้องไห้นะคะคลิปเราก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะให้คุณรู้สึกดูแลจิตตกหรือเศร้านะคะคุณต้องมีความเข้มแข็งคุณต้องดึงความเข้มแข็งของคุณออกมานะคะช่องดูไพ่ทาโร่กี่สิบช่องก็ช่วยคุณไม่ได้ถ้าคุณไม่พยายามนะคะความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณถามนะคะมันก็เป็นคาร์มิกคือกรรมหมายความว่าคุณจะต้องเรียนรู้จากมันและปลดปล่อยจากมันนะไพ่คุณไปในทิศทางนี้ตลอดเวลานะคะปลดปล่อยเรียนรู้นะคะเยียวยานะคะในอดีตมันผ่านไปแล้วจบไปแล้วมันเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่ดีอะเห็นไหมแต่เราไปยึดติดกับมันเรายึดติดกับมันเพราะว่าความทรงจำนั้นมันให้ความอุ่นใจกับเรานะคะแต่คุณลองหันกลับมาดูปัจจุบันของคุณสิถ้าคุณอยู่ในเส้นทางของ Twin Flame ถ้าตราบใดที่คุณยังติดอยู่กับคาร์มิกอันนี้คุณจะไม่เจอนะคะนะเราลองดูซิลองค้นหาจิตใจของเรานะคะแล้วคุณจะดีขึ้นจริงๆนะคะไพ่นางฟ้าเขาก็คอนเฟิร์มนะ improving health คือสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะเพราะอันนี้เรากำลังดูในเรื่องของ spiritual เรื่องของจิตวิญญาณนะคะบางคนถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพคุณป่วยบางคน depress นะคะซึมเศร้าหดหู่อะไรก็แล้วแต่จะแนะนำอย่างนี้นะคะถ้าเรารู้สึกไม่สบายกายเรารู้สึกอึดอัดมันเกิดอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราบางคนนอนไม่หลับบางคนรู้สึกว่าอยู่ๆก็เศร้าเนี่ยลองหาการไปรักษาที่มันเป็นทางเลือกที่ไม่ต้องกินยาแบบนี้นะคะไปอยู่ในที่ธรรมชาติimproving health บางทีมันคือ alternative medical assistant นะคะขอโทษทีมีคนบอกว่าแม่หมอพูดภาษาอังกฤษเยอะนะคะมันน่ารำคาญจริงๆขออภัยนะคะบางทีเราอ่านตำราหรืออะไรมันเป็นภาษาอังกฤษจะปรับปรุงให้นะคะอันนี้มันหมายความว่าหาแพทย์ทางเลือกนะคะหรือการรักษาแบบที่เราไม่ต้องใช้ยานะคะใช้สมุนไพรฝังเข็มนั่งสมาธิอะไรแบบนี้จะช่วยคุณได้นะคะเมื่อร่างกายเราดีร่างกายเราสมดุลนะคะอันนี้คือไพ่สมดุลนะคะร่างกายเราดีร่างกายเราสมดุลนะคะคุณจะไม่ต้องพึ่งอดีตคุณจะไม่ต้องพึ่งความทรงจำในการใช้ชีวิตต่อไปของคุณนะคะบางคนไปพึ่งสิ่งที่ไม่ดีไปพึ่งการอะไรเหล้ายาดื่มการดื่มไพ่ Temperance เนี่ยนะคะบางคนก็ดื่มเยอะหรือเที่ยวเยอะปาร์ตี้เยอะนะคะมันเป็นการพยายามหาอะไรมาทดแทนนะคะเพราะฉะนั้นไม่นะคะเราจะต้องเข้มแข็งจากจิตใจต้องอยู่ให้ได้นะคะจากจิตใจของเราเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เลือกหิน Rainbow Fluorite นะคะหวังว่าฟังอย่างนี้คุณก็จะตอบได้แล้วล่ะว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี้ยเป็น Twin Flame ตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะดูแล้วเป็นอย่างไรมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย